ลิปนี้อาจจะมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรมความรุนแรงซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า18ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการยินดีแมนทอล์คครับห่างหายกันไป2สัปดาห์ที่ผ่านมาครับหลายๆคนบ่นคิดถึงนะครับไม่มีเวลาจริงๆครับวันนี้มาแล้วครับมาแบบเต็มรูปแบบวันนี้ผมก็อยู่คุณพ่อเช่นเดิมนะครับคุณพ่อสวัสดีครับสวัสดีครับก่อนอื่นเลยครับก่อนที่จะไปชมเรื่องราวในวันนี้ครับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องยินดีแมนทอล์คด้วยนะครับใกล้จะแสน Subscribe แล้วอีกนิดเดียวนะครับกดให้หน่อยนะครับเป็นกำลังใจให้เรา2คนพ่อลูกนะครับเรื่องราวในวันนี้ครับเป็นเรื่องราวที่เป็นประเด็นฮอตเป็นเรื่องดราม่าที่มันเกิดขึ้นในช่วงเวลาประมาณ 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับกับเรื่องของการล้มมวยนะครับคนที่รู้ดีที่สุดเรื่องนี้ก็คงจะเป็นใครไม่ได้นอกจากคุณพ่อผมเองนะครับเพราะว่าอยู่วงการมวยไทยมาปีนี้ปีเท่าไหร่แล้วพ่อ40กว่าปีได้ไหมต้องมี50กว่าปีแล้ว50กว่าปีแล้ว50กว่าปีแล้วตั้งแต่อายุ18จนถึงตอนนี้ก็75แล้ว75แล้วก็ถือว่า55ปีอย่างต่ำครับดังนั้นเนี่ยวันนี้เราจะมาล้วงลึกเลยครับถึงเรื่องราวของการล้มมวยว่าที่ผ่านมามันมีวิวัฒนาการยังไงบ้างนอกจากคนที่เขาอยู่ในวงการมวยแล้วเนี่ยคนข้างนอกเขาจะไม่รู้หรอกว่าคำว่าล้มมวยนั้นคืออะไรกับคำว่าล้มมวยคำนี้เนี่ยพ่อรู้จักตั้งแต่เมื่อไหร่ตอนนั้นที่เข้ามาใหม่ๆเนี่ยก็ยังไม่รู้หรอกว่าอะไรคือล้มมวยนะก็แต่ว่าศึกษากันไปดูไว้แต่ก็จะเห็นว่ามีการทุจริตในวงการมวยเกิดขึ้นการทุจริตในวงการมวยมันมีกี่รูปแบบโอ้โหเยอะแยะนะที่เห็นชัดๆต่อเนื่องกันมาตลอดเลยก็คือล้มมวยจากนั้นก็พัฒนาเป็นการจ้างกรรมการมวยเพื่อล็อกผลจากนั้นก็ไม่ต้องจ้างนักมวยล้มมวยก็วางยาเพื่อนักมวยแพ้ไม่ต้องจ้างกรรมการไม่ต้องจ้างนักมวยแค่วางยาอย่างเดียวลงทุนน้อยหน่อยแต่ถ้าเผื่อจะให้ชัวร์ก็จ้างกรรมการอีกทีนึงเพื่อไม่ให้ได้ลงนี่ก็ไม่ว่าจะเป็นการจ้างมวยจ้างล้มมวยวางยานักมวยถ้าเผื่อให้แน่นอนก็คือจ้างกรรมการตัวบนให้ได้มีผลแพ้ชนะที่ผ่านมาก็เป็นอย่างนี้เหตุการณ์ของพ่อคือ50กว่าปีที่อยู่ในวงการมวยไทยเนี่ยพ่อเห็นมาเยอะไหมกับการล้มมวยโอ้เยอะนะแม้กระทั่งนักมวยในค่ายเราก็เคยล้มมวยค่ายมวยเพชรยินดีเนี่ยจนถึงวันนี้เนี่ยไม่เคยมีนักมวยในค่ายเพชรยินดีคนไหนโดนไล่ลงถูกต้องแต่ว่าถามว่ามีไหมมีล้มแต่กรรมการปล่อยผ่านใช่อันนี้เป็นเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าความมาตรฐานอาจจะเป็นเพราะว่าความเชื่อถือนะครับพ่อพอถึงตอนนี้อยากจะรู้ว่าเหตุการณ์ความรู้สึกการที่พ่อได้เจอกับการล้มมวยเนี่ยครั้งไหนที่เอาสัก3ครั้งอ่ะที่พ่อคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ยังจำได้จนถึงทุกวันนี้ค่ายอื่นด้วยก็ได้แล้วก็รวมไปถึงค่ายเราด้วยคือการล้มมวยเนี่ยนะไม่ว่าค่ายเล็กค่ายใหญ่มีทุกค่ายแม้กระทั่งค่ายสอธนิกุลเนี่ยเราคิดเลยว่าจะไม่มีเซียนมวยหรือใครคนไหนกล้าไปจ้างค่ายมวยค่ายสอธนิกุลแล้วมีไหมมีก็ขึ้นไปประกาศบนเวทีแล้วพูดถึงคนจ้างด้วยพูดชื่อไหมพูดชื่อด้วยประกาศบนเวทีเลยนักมวยคนนี้นักมวยก็เอามาสารภาพว่าล้มมวยนะแล้วก็เขาก็ถามว่าใครเป็นคนจ้างนักมวยก็บอกว่าจ่าเทพซึ่งจ่าเทพก็เป็นคนสนิทของเฮียเหลานะก็เป็นคนสนิทของเฮียเหลาเสียชีวิตไปแล้วอันนี้ไม่มีใครคาดคิดเลยว่าจ่าเทพเนี่ยซึ่งเป็นคนสนิทของเฮียเหลาเลยจะเป็นคนว่าช่างนักมวยค่ายสอนให้กูล้มมวยซึ่งเป็นเรื่องที่ทุกคนในวงการมวยรู้กันเป็นอย่างดีรู้กันดีเพราะวันนั้นประกาศบนเวทีประกาศชื่อชัดเจนบนเวทีเลยนะวันนั้นน่ะครับซึ่งเป็นเรื่องที่ใหญ่มากนะสำหรับเป็นเรื่องที่ใหญ่มากแล้วก็ยังมองต่อไปว่าจ่าเทพกับเฮียเหลาเนี่ยสุดท้ายจะยังไงแต่สุดท้ายก็คงจะเคลียร์กันได้แหละนะเพราะว่าเขาก็ลูกน้องเฮียเหลาเขาอะไรเขาแล้วก็คงก็สุดท้ายก็เคลียร์กันไปแต่ว่าไม่มีเหตุการณ์ที่มันรุนแรงมากกว่านั้นใช่อันนั้นคือ1เหตุการณ์แล้วที่เป็นเรื่องใหญ่ๆที่เกิดขึ้นเมื่อหลาย10 ปีที่ผ่านมาครั้งที่2ครับพ่อสอบบัญจิต
สอโอ้โหนี่ค่ายใหญ่มากนะ ใช่แต่ว่าล้มสำเร็จนะ เหรอ ล้มสำเร็จนะ กรรมการไม่ไล่ลง กรรมการไม่ไล่ลงนะ ไม่มีทางที่จะ หัวหน้าคณะเนี่ยหัวมหาเศรษฐี คือถ้าจะเป็นคนดูมวยเนี่ยจะรู้สึกเลยว่าหัวหน้าคณะก็รวย อืม หัวหน้าคณะก็ซัพพอร์ตนักมวยดีอยู่แล้ว นักมวยทำไมถึงคิดล้มมวย อ่า ค่ายสอพลจิตเป็นไงพ่อวันนั้นที่ล้มเหตุการณ์ ล้มก็น่าจะต่อยรู้กันนะ ต่อยรู้กันคือเขาเตรียมทั้งสองฝ่าย สองฝ่ายจ้างสอง แด ฝ่าย งและน้ำเงิน ตั้งสอง เต ฝ่า รียมกันว่า3ยกเนี่ยไอแดงมึงทำไปเลยนะ อ่า 3 ยกทำไปเลยให้คะแนนเป็นต่อพอเป็นต่อเสร็จปุ๊บยก 4มึงแกล้งทิ้งตัวไปอะไรประมาณอย่างนี้ อันนี้เขาเรียกว่าต่อยรู้กัน ต่อยรู้กัน แล้ววันนั้นคนก็ฮือฮากันมากนะ แล้วคนรู้ไหมตอนที่จังหวะกำลังชกอยู่เนี่ยเริ่มมีอะไรแปลกๆไหม ถามว่ารู้ไหมพ่อรู้ อ๋อพ่อรู้ด้วย พ่อรู้ว่าการชกวันนี้น่ะฝ่ายแดงต้องล้มมวย วิธีการชกมัน วิ ผิด ธีการชกคือวิธีการชกด้วย วิธีการชกเนี่ยไม่ผิด2 ยกนี่ไม่ผิดเพราะไอ้ฝ่ายไอ้แดงนี่เป็นคนเป็นฝ่ายทำแต่ทำไมคนเล่นน้ำเงินเยอะเหลือเกิน มันก็ฟิลคล้ายๆกับ ใช่ ฟ้าวันใหม่ นี่แหละนี่แหละ เหมือนกันเลย นี่แหละ คือราคาเป็นตัวบอก แต่คนที่เล่นเนี่ยเล่นกล้าเล่นตัวล้มเนี่ยเพราะคิดว่าวันนั้นเนี่ยกรรมการจะต้องไล่ อ๋อเพราะคนรู้เยอะแล้ว คนรู้เยอะแล้ว เริ่มมีเสียงโห่เริ่มมีเสียงบอก แต่สุดท้ายกรรมการไม่ได้ก็กรรมการก็รับจ้างด้วยกรรมการก็รับจ้างด้วยไง โอ้โหแต่ว่ามันรอบคอบมากนะ 3 ฝ่ายเลย อ๋อมัน สามฝ่าย รอบคอบ เลย มากนะ แต่เราต้องเลยบอกไม่ต้องมาเอ่ยชื่อหรอกนักมวยคนนั้นใครอะไรใครนะ เวทีอะไรบอก เวทีลุมพินี ลูมินี กระแสการ ใน เล่น การ เสี โก ย ง เนี่ย ที่ต้องบอกว่าวันนั้นนี่ต้องมหาม หา ศาล มหาศาล มหาศาลนะ มหาศาลแล้วในการจ้างล้มมวยวันนั้นเนี่ยโอ้โหคนดูแฟนมวยก็กล่าวขานกันมาแต่จนทุกวันนี้ เขาก็สุดท้ายก็คือเขาก็มาจับได้ทีหลังกับพ่อ เขาทุกวันนี้ก็เลิกมวยไป อ๋อ ไอ้พอชกเสร็จครั้งนั้นเสร็จก็ค่ายมวยสอบเป็นจิตนักมวยคนนั้นก็เลิกมวยไป แล้วกรรมการคนนั้นน่ะ กรรมการคนนั้นก็ไม่ ไม่ จับ มี ไม่ได้ หลักฐาน จับไม่ได้ไม่มีหลักฐาน ไม่มีหลักฐาน ใช่ไหมไม่มีหลักฐานในการจับไม่ อัน มี นี้ หลั คื ก อ ฐาน เหตุการณ์ครั้งที่2นะครับ อ่าฮะ ซึ่งเป็นค่ายใหญ่ทั้งสองค่าย ใช่ใช่ สอธนิกุลมาเป็นสอเพลินจิต จิตใช่ ตอนนี้มาถึงเหตุการณ์ครั้งที่3แล้วค่ายเราเอง คือตอนนั้นต้องบอกว่ามันไม่มีพรบมวย ไม่มีกฎหมายเหมือนในปัจจุบันนี้ ที่ใช้กฎหมายเป็นเครื่องมือได้ ตอนนั้นคือถ้าเกิดรู้ปุ๊บก็ต้องจัดการด้วยตัวเราเองละพูดชื่อไปเลยว่าวันนั้นคือนักมวยคนไหนพ่อถ้าจำได้ หยกเพชรชอวีโก้ หยกเพชรชอวิโก้นี่คือนักมวยค่ายเพชรยินดีนะครั ใช่ชอวีโก้ชอวีโก้แต่ใช้ค่ายชอวีโก้ ครับ ไม่ได้ใช้เพชรยินดี ก็เหมือนกับเป็นเหมือนกับพักพวกกัน จ้าที่มาฝากซ้อมอะไรเนี่ยนะ ครับ ค่าย ครับ อยู่ในซ้อมอยู่ในค่ายแหละ ครับ ก็เป็นหัวหน้าคณะก็คือเฮียเว้ง ครับ เฮียเว้งนะ ซึ่งตอนนี้ก็ยังอยู่นะค ต รั อบ นนี้ก็ยังอยู่รู้ก่อนชกหรือรู้ตอนไหน รู้ระหว่างที่ชก อ๋อตอนขึ้นเวทีไปแล้ว ตอนขึ้นเวทีไปแล้วการชกเนี่ยมันบ่งบอกเลยว่าวันนี้ล้มมวยแน่แต่คนก็ยังเชื่อถือไง ราคาไม่ผิด ราคาก็ไม่ผิดเล่นก็เล่นตามปกติอะไรตามปกตินะสุดท้ายพอแพ้ลงมาแล้วเนี่ย คนที่จับได้จริง ๆ เนี่ยตัวพ่อของนักมวย เหรอเขาไม่ปกป้องลูกเขาเหรอ ไม่ปกป้องเลย แล้ว ไม่ปกป้องเลย แสดงว่าเขารู้สึกว่าลูกเขา รู้สึกว่า ทำผิด ทำผิดนะช่วงนั้นเนี่ยแรงมากจ้างนักมวยล้มเนี่ยแรงมากแต่สุดท้ายเนี่ยเซียนคนนี้ก็อยู่ไม่ได้อะอยู่ไม่ มัน ได้ เป็นวัฏจักรของวงการมวยนะ อยู่ไม่ได้ คนที่เล่นของโกงพวกเนี้ย เออ ถึงแม้ว่าคุณจะโกงก็ได้ก็แล้วแต่ แต่นิสัยมันชอบโกงอ่ะ ก็เล่นโกงอย่างเดียว ก็ ไง เล่นโกงอย่างเดียว จะหาวิธีจ้างลงทุนอ่ะ เออ แต่วันไหนที่เกิดผิดพลาดเข้าไปแล้วเนี่ยมั โดนหนัก เสียค่าจ้าง มันเสียค่าอะไรทุกอย่างนะแล้วก็ผิดพลาดตัวเองเสียด้วย เพราะฉะนั้นสุดท้ายเนี่ย คุณทำสำเร็จ3 ครั้ง คุณพลาดครั้งเดียว คุณเข้าเนื้อ คือขาดทุน ขาดทุน วิธีการสอบสวนสมัยเมื่อก่อนคือต้องสอบกันเอง ต้องสอบกันเอง เค้นความจริงกันเอง ใช่ใช่ แล้ววิธีการในการสอบตอนนั้นคือพ่อทำยังไง อาจจะมีการก็ปกติอาจจะมีการตบบ้าง ลงไม้ นะ ลงมือ ลงไม้ลงมือแล้วต้องลงไม่งั้นนักมวยมันไม่ยอมรับห จะ รอก ไม่บอกว่าเอ้ยลูก เออ ล้มมวยหรือเปล่าลูก ใช่ใช่เป็นไปไม่ได้ นะ ไม่มีสารภาพ ไม่มีสารภาพ ก็เรียกนักมวยมา ครับ มาที่ร้านเพชรยินดีเลยพ่อยังจำได้ ร้านเพชรยินดีอยู่ตรงพาหุรัตน์ใช่ไหม เขารัดใช่ แล้วก็มีอาจารย์บี้บางลี่มาด้วย อาจารย์บี้เป็นผู้จัดการค่าย เป็นคน พ่อบ้านอะ เป็น พ่อ คน บ้าน ดูแลค่าย ครั นะ บ คนดูแลค่ายมาด้วย ยังไงก็ไม่ยอมรับนะอาจารย์บี้ก็ผู้หญิงก็ลงมือตบบ้างอะไรบ้างสุดท้ายก็สารภาพ
สารภาพต่อหน้าพ่อเขาเลยต่อหน้าพ่อเขามาด้วย พ่อก็อยู่ด้วย อยู่ด้วย คืออาจารย์พี่ก็ตบต่อหน้า ตบต่อหน้าพ่อเขาก็ไม่ว่า เหรอ บอกเค้นความจริงให้ได้เค้นความจริงให้ได้นี่คือพ่อของนักมวยคนนั้นที่ โอ้แต่ว่าต้องยอมรับหัวใจพ่อเขา โอ้โหเขาก็ยืนนั่งดูอะแล้วก็ให้เค้นจนสารภาพปรากฏว่ามีนักมวยในค่ายเนี่ยตามไปด้วยทั้งหมด7 คน มีรู้เห็นเป็น รู้เห็นเป็นใจในการลงมวยครั้งนี้ไปติดต่อกับคนจ้างด้วยกันเลยไง ไปพร้อมกัน ไปพร้อมกัน7 คน รู้ทั้งหมด8 คนเหรอ รวมทั้งหมด8 คน8 คนรวมทั้งหมด แล้ว 8 ค ไอ้ น 7 คนนั้นพ่อทำยังไงอ่ะ ก็พ่อก็ไปค่ายมวยเลยค่ายมวยนี่แหละเพชรยินดีนี่แหละ ไปถึงปั๊บก็เรียกนักมวย7 คนเนี่ยเรารู้ชื่อหมดแล้วรู้ชื่อหมดแล้วพ่อเรียกเข้ามาทีละคน ก็ถามคนแรกยกเพชรล้มมวยรู้ไหมมันก็ไม่รู้ครับ ผมไม่รู้เรื่องเลยครับ ไม่รู้เรื่องเลยครับอันแน่นะไม่รู้นะไม่รู้ครับ มันล้มมวยเหรอครับ มันกล้าล้มเหรอครับมันกล้าล้มเหรอครับพูดอย่างนี้แล้วมึงไม่รู้จริงๆเหรอไม่รู้ครับ ผมไม่รู้เรื่องเลยครับเอาเก้าอี้มานั่งปู่พ่อก็ยืนอยู่แน่ใจนะไม่รู้จริงๆนะแน่ใจครับถีบทีเดียวถีบทีเดียวหงายท้องไปนู่นเลยตกลงรู้ไม่รู้บอกว่าไม่รู้เดี๋ยวจะเรียกไอ้นักมวยไอ้ยกเพชรมานะว่าไปด้วยกันไปหรือเปล่ารู้เปล่าสารภาพพอสารภาพเสร็จก็ไปอีกห้องหนึ่งก็เดินมาคนที่2ก็มือตอบเหมือนกัน ไม่รู้ครับ ผมไม่รู้เรื่องเลยครับก็ถีบเหมือนกันถีบสารภาพคนที่3ไม่รู้ครับ ผมไม่รู้เรื่องเลยครับคนที่4ไม่รู้ครับ ผมไม่รู้เรื่องเลยครับคนที่5เขาเดินเข้ามาไอ้4 คนที่นั่งอยู่ข้างยังอยู่ข้างๆก็รับไปเถอะสารภาพเขารู้แล้วรู้หมดแล้วทั้ง7 คนเนี่ยรับสารภาพหมดเอาละครับหลังจากที่นักมวยรวมไปถึงผู้สมรู้ร่วมคิดทั้ง7 คนใช่รับสารภาพหมดแล้วรับสารภาพหมดทำยังไงต่อพ่อตัดสินใจเลย ให้เลิกหมดเลย8 คนเลิกทีเดียว8 คนถามว่าเสียดายไหมโอ้โหจริงๆแล้วเนี่ยแทบจะน้ำตาไหลนะ8 คนนี่มันกว่าจะมาอยู่ด้วยกันได้กว่าจะอะไรมาเสียทั้งเงินทั้งทุกอย่างโอ้นักมวยบางคนเนี่ยมีประมาณ 3-4 คนนะที่ต้องเป็นมวยเอกอะเป็นมวยที่ว่าดาวรุ่งไปโอ้โหมีคนนึงชนะมา8 ที8 ทีติดอะแล้วคนกำลังกล่าวขานเลยว่าโอ้นักมวยคนนี้เก่งมากอะไรอย่างเงี้ยแต่วันนั้นพ่อตัดสินใจว่าถ้าหากว่ารู้ว่าเพื่อนจะล้มมวยแล้วยังไปด้วยถือว่าพ่อถือว่ามีส่วนรับมีส่วนร่วมพูดง่ายๆคือจิตใจมึงไม่บริสุทธิ์คือวันหนึ่งก็ต้องไปคือถ้าเกิดเขารู้แหล่งนะถ้าเกิดว่าหนึ่งในคนนั้นเดินมาบอกเราก่อนมันรู้สึกว่ามันซื่อสัตย์กับเราใช่อันนี้คือมันการหักหลังเลยคือร่วมกันแหละเพราะพ่อลงมติแล้วว่าทั้ง8 คนเนี่ยมีส่วนรู้เห็นในการทำธุรกิจครั้งนี้เพราะฉะนั้น8 คนทั้งหมดเลยพ่อสั่งให้เลิกเก็บกระเป๋าแล้วก็ไปเดี๋ยวนั้นเลยจากนั้นมีคนมาขอให้กลับมาอะไรกลับมาพ่อก็ไม่ยอมก็คือ8 คนนี้จนถึงปัจจุบันก็คือเลิกชกโดยปริยายตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้นะครับถือว่าพ่อนี่ยังน้อยนะค่ายอื่นๆเขาโหดกว่านี้นะเวลาเขารู้ว่ามวยล้มเนี่ยตอนนั้นจตุประพงษ์สว่างก็เป็นข่าวดังเหมือนกันข่าวดังเลยออกหน้าหนึ่งเลยทำยังไงพ่อหน้าหนึ่งคือเขาบอกว่าคนสังคมไม่ยอมรับเงี้ยเหรอเขาบอกรุนแรงเกินไปรุนไปอะไรไปเพราะว่าจตุตอนนั้นเนี่ยเอานักมวยไปแขวนน่ะเอาผูกเลยนะแล้วก็กระเสามึงก็เสาก็สนใจแล้วก็เขาก็ถ่ายรูปออกมาเลยนะถ่ายรูปออกมาแล้วก็เป็นข่าวใหญ่ซึ่งตอนนั้นจตุก็เค้นน่ะว่านักมวยเขาล้มไหมอะไรไหมนะตรงนั้นก็เป็นวิธีการของค่ายแต่ละค่ายก็ปกติต้องตบต้องตีต้องใช้ความรุนแรงใช่มันคือทางเดียวที่จะให้สารภาพได้เพราะยังไงนักมวยเนี่ยขู่เด็ดตีนขาดยังไงก็ไม่มีทางสารภาพยากผมเคยได้ยินอยู่คนหนึ่งนะซึ่งไม่ต้องเอ่ยชื่อเขาหรอกว่าเป็นใครนะเขาจับได้ว่ามวยเขาล้มเขาจับนักมวยเขาอะไปใส่ไว้ในกรงหมาแล้วเขาก็เอาไม้กอล์ฟตีมั่งเอาอะไรจนอยู่อย่างนั้นอะ2 วัน 3 วันไม่กินข้าวไม่กินปลาอันนั้นคือเมื่อก่อนนี้มันเป็นแบบนี้จริงๆต้องยอมรับว่าเมื่อก่อนนี้เป็นแบบนี้จริงๆคือเราไม่ใช่ว่าเอาเรื่องไม่ดีของการมวยมาพูดนะครับแต่ว่าเอาความจริงมาพูดให้ฟังว่าเมื่อก่อนเนี้ยการล้มมวยเนี่ยมันเป็นสิ่งที่คนในวงการมวยรังเกียจแล้วถ้าเกิดคุณหน้าคณะเขาจับได้เหมือนกับเขาโดนลูกคมอ่ะเขาก็ต้องพยายามเค้นเอาความจริงออกมาให้ได้อะไรแบบนี้นะเหมือนอย่างมีเรื่องหนึ่งไงซึ่ง
ค่ายมวยมีนาถโยธิน มีคนนายเฮงนายเฮงมีคนไปจ้างนักมวยในค่ายมีนาถโยธินล้มมวยครับสุดท้ายนายเฮงยิงคนจ้างยิงตายนะยิงตายนะนายเฮงก็เสียชีวิตไปแล้วเสียชีวิตไปแล้วยิงตายนะซึ่งนายเฮงก็พูดออกยูทูบอยู่นี่คือเหตุการณ์ในวงการมวยที่มีความรุนแรงในการสอบเกี่ยวกับเรื่องล้มมวยมันมีเรื่องการล้มมวยบ่อยขึ้นแล้ววิธีการจัดการก็คือจัดการด้วยใช้ความรุนแรงนะครับหัวหน้าคณะก็ต้องพยายามเอาความจริงออกมานักมวยก็โดนทุบโดนตีบ้างนะครับหรือบางคนเนี่ยที่เป็นผู้ว่าจ้างก็โดนยิงตายไปก็มีใช่แล้วเนี่ยพอเหตุการณ์มันเกิดขึ้นมาทันทีมันเลยเป็นเหตุที่ทำให้มีพรบมวยเกิดขึ้นมาถูกต้องเพราะเหตุผลนี้เลยใช่ไหมใช่ก่อนที่จะมีพรบมวยเนี่ยเฮียเหลาเคยจับกรรมการที่ทุจริตเนี่ยที่เวทีลุมพินีล็อกผลกรรมการล็อกผล5 คนแล้วก็สุดท้ายทั้ง5 คนเนี่ยก็ถูกนายวันชัยพลเอกวันชัยนินเขียวเนี่ยให้ออกพ้นหน้าที่ไปนะคือจริงๆเนี่ยหัวใจหลักของพรบมวยปี2542เนี่ยต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าเขาต้องการที่จะทำให้วงการมวยไทยใสสะอาดใช่ต้องการจะจับผู้ที่กระทำความผิดเรื่องล้มมวยให้ได้จับผู้ที่กระทำความผิดเรื่องการว่าจ้างเรื่องของกรรมการที่ชอบรับผลรับเงินนะครับใต้โต๊ะคอร์รัปชันนะครับเสียมวยที่วางยาด้วยวางยาด้วยแต่ทำไมพ่อพรบมวยปีตั้งแต่ปี2542จนถึงปัจจุบันนี้เนี่ยแทบจะจับคนกระทำความผิดแทบจะไม่ได้เลยพ่อก็มีเหตุการณ์หนึ่งที่เคยฟ้องนักมวยเหมือนกันแล้วก็เป็นเรื่องใหญ่โตมากแล้วตอนนั้นก็คือแซมสันลูกเจ้าพ่อมเหศักดิ์ไม่ใช่แซมสันใหญ่นะครับเป็นแซมสันคือนักมวยไทยชื่อแซมสันอีกคนหนึ่งแซมสันเล็กจริงๆไม่ทำให้ชื่อแซมสันด่างพอดังโป้ตอนที่แซมสันสุดท้ายถูกจับได้เนี่ยโอ้โหนักข่าวนี่ไปกันเป็นร้อยเพราะคิดว่าเป็นแซมสันใหญ่แต่จริงไม่ใช่คือแซมสันเล็กแซมสันเล็กใช้อยู่ค่ายเดียวกันด้วยอยู่ค่ายเดียวกันด้วยนะเพราะฉะนั้นวันนั้นเนี่ยสุดท้ายพ่อก็จับได้ว่าล้มมวยสารภาพพอสารภาพเสร็จปั๊บเนี่ยมันก็สาวไปถึงตัววงการไม่ได้มันไม่ยอมพูดแซมสันจะไปดูมวยแล้วก็มันมีหมายจับอยู่แล้วพ่อก็ตำรวจเนี่ยไปจับสุดท้ายก็ส่งฟ้องศาลแล้วคดีจบยังไงวะสารภาพต้องมือสารภาพสุดท้ายคดีก็จบตรงที่ศาลตัดสินจำคุก2 ปีสารภาพแล้วเหลือ1 ปีก็รอลงอาญาก็แค่นั้นนะที่เราทำได้ก็ได้แค่นั้นอันนั้นคือหน้าที่ของเราก็คือทำเต็มที่ของเราถูกต้องที่เหลือเป็นหน้าที่ของตำรวจหน้าที่ของศาลแล้วที่เขาจะเป็นคนพิจารณาว่าคนนี้ควรจะติดหรือไม่ติดนะครับนี่ก็เป็นเหตุการณ์อีกเหตุการณ์หนึ่งซึ่งผมต้องยอมรับว่าตอนนั้นคุณพ่อก็พยายามเดินให้สุดเหมือนกับตอนที่ผมทำตอนนี้นี่แหละเช่นเดียวกันเลยตอนนั้นคือพ่อก็เดินเต็มที่เรื่องของตำรวจเรื่องของศาลเรื่องของอัยการคือพวกนั้นเข้าใจว่าเราเนี่ยเอาคนผิดให้กับตำรวจได้แล้วเนี่ยตำรวจก็เดินเรื่องต่อมันหมดหน้าที่เราแล้วนะใช่ไหมพอเราจะไปก้าวไก่เรื่องกฎหมายแล้วมันไม่ได้แล้วใช่เราไม่ใช่คนสั่งอยู่ที่ตำรวจจะทำสำนวนคดียังไงแล้วก็ให้อัยการฟ้องไหมอัยการจะฟ้องก็ได้ไม่ฟ้องก็ได้แล้วศาลอาจจะตัดสินจำคุกก็ได้ไม่จำคุกก็ได้รอลงอาญาก็ได้ตอนนี้อยากรู้ความรู้สึกของพ่อว่ากฎหมายที่เรามีอยู่ในมือเนี่ยมันเบาไปไหมหรือมันรู้สึกว่ามันใช้เป็นเครื่องมือได้ไม่จริงจังสำหรับวงการมวยสักเท่าไหร่ไหมความรู้สึกเป็นอย่างนั้นไหมถ้าถามว่าความรู้สึกเป็นอย่างนั้นไหมก็น่าจะใช่แต่อย่างหนึ่งที่ทำไมถึงกฎหมายถึงเบาเพราะนักมวยส่วนมากเนี่ยมันเป็นเยาวชนเป็นเด็กไม่ถึงอายุ20คดีอย่างนี้เนี่ยถ้าความเห็นของพ่อเนี่ยมันไม่ใช่คดีอุกชะกันไม่ใช่ปล้นนะชิงทรัพย์อย่างเงี้ยนะแต่ชิงทรัพย์ส่วนมากเป็นพวกผู้มีอายุนะ30ขึ้นอะไรขึ้นมันก็อาจจะมีจำคุกความเสียหายก็เกี่ยวกับการพนันด้วยถูกไหมล่ะมันเกี่ยวกับการพนันด้วยซึ่งถามว่าเกี่ยวกับพอมามีเกี่ยวกับการพนันเข้ามายุ่งเกี่ยวเนี่ยความรุนแรงในการตัดสินมันก็น้อยลงไปมากวันนี้คุณพ่อได้เล่าเหตุการณ์การล้มมวยในอดีตว่าเขามีวิธีการยังไงกันไปแล้วนะครับมาถึงคราวผมบ้างแล้วครับไม่คิดว่าจะเจอกับตัวเองเหมือนกัน EP หน้าจะมาเล่าถึงทุกเรื่องราวที่ทุกคนอยากรู้ในการล้มมวยของฟ้าวันใหม่จะมีจุดจบอย่างไรและที่สำคัญครับมีคลิปที่ผมไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อน
ติดตามรับชมกันได้ใน EP ต่อไปวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ